วันที่มนุษย์ขึ้นสู่อวกาศครั้งแรกตอนนั้นจีนยังส่งดาวเทียมของตัวเองไปไม่ได้เลยนะครับ We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. และเมื่อสหรัฐเหยียบดวงจันทร์จีนก็ตามหลังอยู่หลายปีเลยแต่วันนี้จีนมีสถานีอวกาศเป็นของตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่หลายชาติยังไม่เคยทำได้สำเร็จในอวกาศครับจีนไล่ทันมหาอำนาจอวกาศเดิมได้อย่างไรศึกดวงจันทร์รอบใหม่แข่งขันกันเรื่องอะไรและแผนสุดทะเยอทะยานนี้จะพาจีนไปได้ไกลแค่ไหนในช่วงสงครามเย็นบรรยากาศเต็มไปด้วยการแข่งขันทางการเมืองที่ตึงเครียดครับชาติมหาอำนาจเวลานั้นอย่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตแข่งขันกันทุกมิติทุกพื้นที่รวมถึงในอวกาศด้วยที่ทั้งสองชาติเปลี่ยนมันเป็นเวทีแสดงแสนยานุภาพให้ทั้งโลกได้เห็นว่าใครมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและกำลังอำนาจเหนือกว่ากันโซเวียตตอนนั้นเป็นฝ่ายสร้างชื่อในศึกอวกาศก่อนสหรัฐครับด้วยการส่งสปุตนิก1ขึ้นไปเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกเมื่อปี 1957 ตามด้วยการส่งยูริ กาการินมนุษย์คนแรกที่เดินทางสู่อวกาศเมื่อปี 1961 หลังจากนั้นก็ส่งนักบินอวกาศหญิงคนแรกและส่งนักบินอวกาศออกไปเดินทางอยู่นอกยานได้สำเร็จเป็นชาติแรกของโลกทางฝั่งสหรัฐในช่วงเวลานั้นตกเป็นรองครับจึงทุ่มทรัพยากรจำนวนมากทั้งงบประมาณบุคลากรและเทคโนโลยีไปกับโครงการอพอลโลและก็พลิกเกมครั้งใหญ่ได้เมื่อปี 1969 ด้วยการส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จภาพที่เห็นก็คือการแข่งขันของสองมหาอำนาจที่ผลัดกันสร้างสถิติใหม่ขณะที่จีนตอนนั้นยังแทบไม่มีบทบาทในการแข่งขันด้านอวกาศกับมนุษยชาติเลยครับหากย้อนกลับไปในวันที่ยูริ กาการินจากโซเวียตโคจรรอบโลกจีนตอนนั้นยังไม่สามารถส่งดาวเทียมของตัวเองขึ้นสู่อวกาศได้ครับและผ่านไปอีกเป็น10 ปีในวันที่นิว อาร์มสตรองจากอเมริกาก้าวลงบนพื้นดวงจันทร์จีนก็ต้องใช้เวลาหลังจากนั้นอีก9 เดือนถึงจะส่งตงฟังหง1ดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่วงโคจรได้สำเร็จและเป็นประเทศที่5ของโลกที่ส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศได้ด้วยตัวเองครับเมื่อจีนเข้าสู่สนามแข่งขันที่มีมหาอำนาจเดิมมีประสบการณ์ด้านอวกาศนำหน้าไปหลายปีเป้าหมายในระยะแรกของจีนเลยอยู่ที่การสร้างขีดความสามารถพื้นฐานให้ครบครับตั้งแต่จรวดดาวเทียมระบบควบคุมไปจนถึงเทคโนโลยีที่จะนำยานกลับมายังโลกจนเมื่อปี 1975 จีนส่งดาวเทียมขึ้นไปเก็บข้อมูลจากอวกาศก่อนสั่งให้แคปซูลที่บรรทุกข้อมูลและอุปกรณ์บางส่วนแยกออกจากดาวเทียมแล้วก็เดินทางกลับมาลงจอดบนโลกได้สำเร็จครับกลายเป็นประเทศที่3ของโลกที่มีเทคโนโลยีกู้คืนดาวเทียมและก็นับเป็นอีกก้าวของการลดช่องว่างจาก2มหาอำนาจอวกาศในช่วงเวลานั้นแต่จีนก็เจออุปสรรคในระหว่างวิ่งตามสหรัฐและโซเวียตครับกับความพยายามส่งมนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศในโครงการสู่กวางหรือโปรเจกต์ 714 ที่เคยถูกวางไว้เพื่อพานักบินอวกาศจีนขึ้นไปบนฟ้าแต่สุดท้ายก็ต้องยุติลงครับจากข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณและก็สถานการณ์ทางการเมืองความฝันเรื่องการส่งมนุษย์ออกสู่อวกาศของจีนจึงถูกพักไว้นานเกือบ2 ทศวรรษครับจีนกลับมาเปิดเกมอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 1992 หลัง1 ปีที่สหภาพโซเวียตล่มสลายครับคราวนี้รัฐบาลวางแผนชัดเจนกว่าที่เคยทำกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ 921 ที่วางแผนไว้ 3 ขั้นด้วยกันครับขั้นแรกคือการส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศแล้วก็นำกลับมายังโลกอย่างปลอดภัยขั้นที่2คือการเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างสถานีอวกาศตั้งแต่การฝึกให้นักบินออกไปทำงานนอกตัวยานได้พัฒนาระบบที่ช่วยให้ยาน2 ลำเดินทางเข้าหากันและเชื่อมต่อกันกลางวงโคจรรวมถึงทดลองให้นักบินใช้ชีวิตและทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติการอวกาศเป็นเวลานานขึ้นและขั้นที่3คือการนำเทคโนโลยีทั้งหมดที่พัฒนามาก่อนหน้านี้มารวมกันเพื่อสร้างสถานีอวกาศแบบถาวรครับที่นักบินขึ้นไปพักอาศัยทำงานวิจัยและรับเสบียงจากโลกได้อย่างต่อเนื่องและเวลานั้นศึกอวกาศมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับเพราะว่าสหภาพโซเวียตล่มสลายไปแล้ว แถมสหรัฐก็ตัดสินใจดึงอดีตคู่แข่งมาทำงานร่วมกัน
โดยให้รัสเซียเป็นส่วนหนึ่งของหุ้นส่วนสถานีอวกาศนานาชาติในปี 1993 ร่วมกับยุโรป ญี่ปุ่น และแคนาดา เพราะการสร้างสถานีอวกาศมีต้นทุนสูงมากครับแล้วก็มีความซับซ้อนมากด้วยแต่ละประเทศจึงตกลงแบ่งกันพัฒนาเทคโนโลยีและรับผิดชอบส่วนต่างๆของสถานีซึ่งจีนไม่ได้อยู่ในความร่วมมือนี้ครับและถึงแม้จะเคยเรียนรู้เทคโนโลยีอวกาศบางส่วนจากรัสเซียแต่ถ้าอยากมีสถานีอวกาศของตัวเองจีนก็ต้องพัฒนาระบบหลักขึ้นมาใหม่ตั้งแต่จรวดยานขนส่งนักบินไปจนถึงยานส่งเสบียงดังนั้นการอนุมัติโปรเจกต์ 921 จึงเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรัฐบาลจีนจึงวางโครงการนี้เป็นแผนระยะยาวครับทุ่มทั้งงบประมาณทั้งบุคลากรและเวลาไปกับเรื่องอวกาศจีนเริ่มทดสอบยานเซินโจวแบบไม่มีนักบินเมื่อปี 1999 ก่อนจะทดลองซ้ำอีกหลายครั้งครับจนพร้อมส่งยานที่ชื่อว่าเซินโจว 5 พานักบินอวกาศที่ชื่อว่าหยางลี่เหวยขึ้นสู่วงโคจรเมื่อปี 2003 ทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่ 3 ต่อจากสหภาพโซเวียตและสหรัฐที่สามารถส่งมนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศได้ด้วยจรวดและยานของตัวเองครับจากนั้นภารกิจเซินโจวรุ่นต่อมาก็ช่วยปูทางฝันใหญ่ของจีนที่อยากจะสร้างสถานีอวกาศถาวรจนในที่สุดครับเมื่อปี 2022 จีนสร้างสถานีอวกาศถาวรที่ชื่อว่าเทียนกงได้สำเร็จครับจากประเทศที่เคยตามหลังสหรัฐและโซเวียตอยู่หลายสิบปีเลยนะครับจีนสามารถพัฒนาตั้งแต่จรวดยานอวกาศไปจนถึงสถานีอวกาศของตัวเองได้สำเร็จค่อยๆขยับจากผู้ตามที่แทบไม่มีบทบาทเลยในการแข่งขันด้านอวกาศกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถด้านอวกาศครบวงจรมากขึ้นสถานีอวกาศเทียนกงไม่ใช่ปลายทางของฝันสุดท้ายของจีนครับจีนมองไปยังสนามแข่งขันที่ใหญ่กว่านั้นนั่นคือการสำรวจดวงจันทร์ครับพื้นที่ที่สร้างชื่อให้กับภารกิจที่ไม่เคยมีชาติใดทำได้สำเร็จมาก่อนเดือนเมษายน 2026 มนุษย์เดินทางกลับไปถึงบริเวณดวงจันทร์อีกครั้งในรอบกว่า 50 ปีครับนักบินอวกาศ 4 คนของภารกิจอาร์ทิมิส 2 ของสหรัฐเดินทางออกจากวงโคจรโลกด้วยยานโอไรออนบินอ้อมด้านไกลของดวงจันทร์ก่อนกลับถึงโลกอย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ 10 เมษายนแม้ว่าพวกเขายังไม่ได้ลงจอดบนพื้นผิวแต่ภารกิจครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดสอบระบบครั้งสำคัญในภารกิจพามนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในปี 2028 ขณะเดียวกันจีนก็กำลังเตรียมส่งนักบินไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกก่อนปี 2030 ครับทำให้ช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายวางไว้ห่างกันอยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีและพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายของทั้งสองชาติก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนั่นก็คือขั้วใต้ของดวงจันทร์นักวิชาการคาดการณ์นะครับว่าบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์มีหลุมอุกกาบาตที่แทบไม่ได้รับแสงอาทิตย์ความเย็นจัดอาจจะช่วยเก็บรักษาน้ำแข็งไว้ซึ่ง The Planetary Society ประเมินจากข้อมูลเรดาร์ครับว่าบริเวณขั้วของดวงจันทร์อาจมีน้ำแข็งมากกว่า600 ล้านตันหรือว่ามากพอที่จะเติมสระว่ายน้ำขณะโอลิมปิกอย่างน้อย 240,000 สระครับรวมถึงข้อมูลเมื่อปี 2009 ของ NASA ซึ่งส่งชิ้นส่วนจรวดพุ่งชนหลุมอุกกาบาตคาบิอุสใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์แล้วก็ตรวจสอบกลุ่มฝุ่นที่กระเด็นขึ้นมาครับผลการวิเคราะห์ยืนยันครับว่าดินในบริเวณนั้นซึ่งไม่ได้รับแสงอาทิตย์มีผลึกน้ำแข็งอยู่จริงหากน้ำเหล่านี้สามารถนำมาใช้ดื่มผลิตออกซิเจนหรือใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตเชื้อเพลิงจรวดได้ในอนาคตมนุษย์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขนทุกอย่างขึ้นไปจากโลกทุกรอบครับเพิ่มโอกาสให้ดวงจันทร์กลายเป็นฐานสำหรับภารกิจระยะยาวรวมถึงการเดินทางไปยังดาวอังคารได้ในอนาคตจีนเตรียมตัวเข้าสู่สนามนี้มานานแล้วครับกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโครงการสำรวจดวงจันทร์ฉางเอ๋อโดยปี 2007 ฉางเอ๋อ 1 เริ่มสำรวจดวงจันทร์จากนั้นเมื่อปี 2013 ฉางเอ๋อ 3 ลงจอดได้แต่ภารกิจที่สร้างชื่อให้กับจีนเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 ครับเมื่อยานฉางเอ๋อ 4 กลายเป็นยานลำแรกที่ลงจอดที่หลุมอุกกาบาตฟอนคามานบนด้านไกลของดวงจันทร์ได้สำเร็จความยากของเรื่องนี้ก็คือด้านไกลของดวงจันทร์มันหันออกจากโลกครับทำให้ยานมันไม่สามารถส่งสัญญาณกลับมาได้โดยตรงจีนจึงใช้วิธีส่งดาวเทียมเฉียวๆที่เป็นระบบสื่อสารเฉพาะเข้าไปทำหน้าที่เป็นสะพานรับส่งข้อมูลระหว่างยานกับศูนย์ควบคุมแล้วก็จีนไม่ได้หยุดแค่นั้นครับปี 2020 จีนส่งฉางเอ๋อ 5 ไปเก็บหินและก็ดินจากดวงจันทร์4 ปีต่อมาก็ท้าทายขีดความสามารถของตัวเองด้วยการใช้ฉางเอ๋อ 6 ไปเก็บตัวอย่างจากด้านไกลของดวงจันทร์และเดือนมิถุนายน 2024
ช้าง6กลับถึงโลกพร้อมกับตัวอย่างประมาณ 1.9 กิโลกรัมครับนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์นำตัวอย่างจากด้านไกลของดวงจันทร์กลับมาศึกษาที่โลกได้สำเร็จหลังสร้างผลงานจากภารกิจหุ่นยนต์ก้าวต่อไปของจีนคือการส่งคนไปดวงจันทร์ครับจีนตั้งใจกับเรื่องนี้มากเห็นได้จากการเตรียมความพร้อมตั้งแต่จรวดลองมาร์ส 10 หรือลองมาร์ส 10 ยานเหมิงโจสำหรับพานักบินเดินทางยานหลานเหวยสำหรับลงจอดบนพื้นผิวรวมถึงชุดอวกาศกับรถสำรวจที่นักบินจะใช้บนดวงจันทร์ครับในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 จีนเตรียมส่งช้าง7ไปสำรวจบริเวณขั้วใต้เพื่อค้นหาน้ำแข็งและตรวจสอบพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากภารกิจนี้มีหุ่นยนต์ขนาดเล็กที่เคลื่อนที่แบบกระโดดสำหรับเข้าไปสำรวจหลุมอุกกาบาตที่มืดและก็ลาดชันครับจากนั้นจีนมีแผนส่งช้าง8ขึ้นไปในปี 2029 เพื่อทดลองนำทรัพยากรบนดวงจันทร์มาใช้และทดสอบเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อการสร้างสถานีวิจัยในอนาคตแผนจีนยังวางระบบสื่อสารรองรับภารกิจบนดวงจันทร์ไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่ปี 2024 นะครับเพื่อถ่ายทอดสัญญาณระหว่างยานบนดวงจันทร์กับศูนย์ควบคุมบนโลกและตอนนี้ก็กำลังทดลองดาวเทียมเทียนตู 1 และเทียนตู 2 เพื่อทำหน้าที่คล้าย GPS รอบดวงจันทร์ในอนาคตแผนของจีนยังเชื่อมโยงเข้ากับโครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติหรือว่า ILRS ซึ่งผลักดันร่วมกับรัสเซียด้วยครับโดยวางเป้าหมายให้เป็นฐานวิจัยที่ทำงานได้ในระยะยาวเลยทั้งบนพื้นผิวและในวงโคจรรอบดวงจันทร์พร้อมเปิดรับประเทศและองค์กรอื่นๆให้เข้าร่วมดังนั้นช้าง7และช้าง8จึงมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศครับรวมถึงไทยซึ่งสะท้อนว่าจีนกำลังสร้างเครือข่ายความร่วมมือของตัวเองขึ้นมาควบคู่กับการสำรวจดวงจันทร์ทำให้ภาพการแข่งขันมันเริ่มชัดขึ้นครับเพราะว่าสั่งสหรัฐที่มีอาร์ทิมิสมีเทคโนโลยีจากนาซาเครือข่ายพันธมิตรและก็บริษัทเอกชนรายใหญ่ส่วนจีนก็มีโครงการช้างแผนส่งมนุษย์ก่อนปี 2030 ระบบสื่อสารรอบดวงจันทร์และสถานีวิจัย ILRS ที่ผลักดันร่วมกับรัสเซียศึกดวงจันทร์รอบใหม่นี้จึงกำลังเปลี่ยนจากการแข่งขันเพื่อไปให้ถึงปักธงแล้วกลับมาเป็นการแข่งขันว่าใครจะสร้างระบบรองรับภารกิจระยะยาวได้ดีกว่ากันครับหลังจากสถานีอวกาศถาวรและการสำรวจดวงจันทร์เป้าหมายต่อไปของจีนเริ่มไกลและก็ท้าทายขึ้นกว่าเดิมครับนั่นคือการสำรวจดาวเคราะห์น้อยดาวอังคารและระบบดาวพฤหัสเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2025 จีนปล่อยยานอวกาศเทียนหวน 2 เพื่อสำรวจคามูโออาเรวาหรือว่าดาวเคราะห์น้อย 2016 HO3 ซึ่งเป็นชื่อรหัสที่ใช้เรียกเพราะว่าถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 2016 ครับคามูโออาเรวาคือดาวเคราะห์น้อยก้อนเล็กที่อยู่ใกล้ๆโลกและโคจรรอบดวงอาทิตย์มันเคลื่อนในจังหวะคล้ายกับโลกมากจนเมื่อมองจากโลกมันจะเหมือนมันเป็นดาวบริวารที่ติดตามเราอยู่ตลอดเวลาเทียนหวน 2 ใช้เวลาเดินทางประมาณ 400 วันครับเป็นระยะทางกว่า 1,000 ล้านกิโลเมตรจนเหลือระยะทางห่างจากคามูโออาเรวาเพียงแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นก่อนจะถ่ายภาพดาวเคราะห์น้อยดวงนี้แล้วก็ส่งกลับมายังโลกแล้วก็เริ่มสำรวจรูปร่างการหมุนส่วนประกอบและก็โครงสร้างของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ครับเพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับเก็บตัวอย่างแล้วค่อยส่งแคปซูลบรรจุตัวอย่างกลับมายังโลกในช่วงปลายปี 2027 ความท้าทายก็คือเจ้าคามูโออาเรวานี้มีขนาดเล็กหมุนตัวเร็วแล้วก็มีแรงโน้มถ่วงต่ำมากครับยานจึงต้องควบคุมตำแหน่งและการเก็บตัวอย่างอย่างแม่นยำหากภารกิจสำเร็จจีนจะกลายเป็นประเทศที่ 3 ต่อจากญี่ปุ่นและสหรัฐครับที่สามารถนำตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยกลับมายังโลกได้โดยญี่ปุ่นที่เคยเก็บตัวอย่างจากอิโตกาวะและริวกูส่วนสหรัฐเคยเก็บตัวอย่างจากเบนนูขณะที่เป้าหมายของจีนคือคามูโอเอราวาครับหลังเก็บตัวอย่างเสร็จแล้วเทียนหวน 2 จะปล่อยแคปซูลบรรจุตัวอย่างกลับมายังโลกแต่ยานหลักจะยังมุ่งหน้าต่อไปยัง 311P ดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีครับที่มีลักษณะผิดจากดาวเคราะห์น้อยทั่วไปเพราะว่ามันปล่อยฝุ่นออกจากพื้นผิวจนเกิดหางหลายสายคล้ายกับดาวหางครับนักวิทยาศาสตร์จึงต้องการเข้าไปศึกษาครับว่าอะไรทำให้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มันสามารถปล่อยฝุ่นออกมาได้แน่นอนครับว่าจีนไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การสำรวจดาวเคราะห์น้อยเพราะว่าฝันที่ใหญ่กว่าก็คือการเก็บตัวอย่างจากดาวอังคารกลับมายังโลกครับโดยการวางแผนใช้ยานเทียนหวน 3 ขึ้นสู่อวกาศในช่วงปี 2028 เมื่อถึงพื้นผิวดาวอังคารก็จะเก็บหินและดินใส่ภาชนะ
นำยานขึ้นจากพื้นผิวไปเชื่อมต่อกับยานที่รออยู่ในวงโคจรแล้วก็ถ่ายโอนตัวอย่างเข้าแคปซูลสำหรับเดินทางกลับมายังโลกโดยตั้งเป้าไว้ว่าตัวอย่างจากดาวอังคารจะกลับมาถึงช่วงประมาณปี 2031 หากภารกิจสำเร็จตามแผนจีนอาจกลายเป็นชาติแรกในโลกนี้ที่ทำได้ครับมากกว่าการทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำจีนต้องการตัวอย่างดาวอังคารเพื่อค้นหาร่องรอยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตศึกษาแร่ธาตุน้ำบรรยากาศและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมบนดาวอังคารครับภารกิจนี้ยังเปิดให้ต่างประเทศเข้ามามีส่วนร่วมด้วยโดยเดือนเมษายน 2026 จีนคัดเลือกโครงการความร่วมมือ 5 โครงการจากข้อเสนอทั้งหมด 28 โครงการเพื่อนำไปติดตั้งและทำงานร่วมกับเทียนหวน 3จีนยังมีแผนที่ยากลำบากยิ่งกว่าการสำรวจดาวเคราะห์น้อยและดาวอังคารอีกครับซึ่งก็คือการพัฒนายานสำรวจเทียนหวน 4เดินทางไปถึงดาวพฤหัสบดีในช่วงปี 2030 ความยากของเรื่องนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีนั้นอยู่ห่างจากโลกมากกว่าดาวอังคารครับการเดินทางต้องใช้เวลาหลายปีแต่ภารกิจนี้จะทำให้มนุษย์มีโอกาสศึกษาดาวพฤหัสและดวงจันทร์บริวารได้มากขึ้นนอกจากการสำรวจดาวเคราะห์และวัตถุขนาดเล็กแล้วจีนยังขยายภารกิจไปสู่การศึกษาดวงอาทิตย์ด้วยครับด้วยการเตรียมส่งซีเหอ 2 ไปประจำบริเวณจุดลากรอง L5 ของระบบดวงอาทิตย์กับโลกโดยวางแผนส่งขึ้นสู่อวกาศช่วงระหว่างปี 2028 ถึง 2029 โดยตำแหน่งนี้นะครับจะช่วยให้ยานมองเห็นบริเวณบางส่วนของดวงอาทิตย์ก่อนที่จะหมุนหันเข้าหาโลกทำให้นักวิทยาศาสตร์ติดตามสนามแม่เหล็กและการปะทุได้ล่วงหน้าเมื่อนำข้อมูลไปพัฒนาพยากรณ์สภาพอากาศอวกาศและประเมินผลกระทบต่อดาวเทียมระบบสื่อสารระบบนำทางและโครงข่ายไฟฟ้าเมื่อมองแผนทั้งหมดร่วมกันจะเห็นว่าจีนกำลังขยายขอบเขตการสำรวจออกไปหลายทิศทางครับแต่ภารกิจสำคัญส่วนใหญ่ยังไม่ถึงปลายทางเทียนหวน 2ยังต้องเก็บตัวอย่างและก็ส่งกลับมาที่โลกเทียนหวน 3ยังไม่ได้ออกเดินทางส่วนเทียนหวน 4กับซีเหอ 2ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาครับแต่กว่า50 ปีหลังส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่วงโคจรจีนเติบโตขึ้นอย่างมากครับจนสามารถมีสถานีอวกาศและวางแผนสำรวจเป้าหมายที่ไกลกว่าเดิมได้จากนี้ต้องรอดูกันครับว่ายานแต่ละลำจะเดินทางไปทำภารกิจได้ตามแผนหรือไม่เพราะว่านั่นจะเป็นคำตอบครับว่าจีนมีศักยภาพและอำนาจมากแค่ไหนในศึกอวกาศนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ